วันนี้ Kids DIY มีวิธีตกแต่งแครกเกอร์ให้ดูน่ารักและสวยงามกว่าแครกเกอร์เดิมๆมาฝากกันค่ะไปดูวิธีทำกันเลยหักบิสกิตแท่งนะคะให้ยาวประมาณ2 นิ้วตรงนี้เราจะทำเป็นขาปูกันค่ะจากนั้นก็นำช็อกโกแลตสเปรดนะคะมาทาลงบนแครกเกอร์แผ่นวงกลมค่ะติดขาปูด้วยบิสกิตแบบแท่งที่เราเตรียมไว้นะคะข้างละ4 ชิ้นค่ะแล้วก็นำแครกเกอร์แบบกลมนะคะมาประกบลงไปอีกทีนึงค่ะทีนี้ก็มาตกแต่งหน้าตาของน้องปูกันเลยบีบบัตเตอร์ครีมเป็นจุด2 จุดแบบนี้ค่ะแล้วก็ติดช็อกโกแลตชิพลงไปตรงกลางแค่นี้เราก็ได้เจ้าปูน้อยน่ารักแล้วค่ะตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้น้องๆสนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ